ความเป็นมาในการสร้างโครงงานนะครับเนื่องจากเราต้องการศึกษาวงจรไฟฟ้าเราจึงเลือกเสียงไซเรนแบบกระพริบ LED 2 ดวงครับเพื่อเป็นการศึกษาการต่อวงจรเพื่อการศึกษาและการนำไปต่อยอดในใช้ชีวิตประจำวันสิ่งที่ต้องการศึกษานะครับเราต้องการศึกษาวงจรไฟฟ้าการบัดจีแล้วก็การอ่านตัวต้านทานและขั้นตอนการต่อสวิตช์ต่างๆครับวัตถุประสงค์นะครับ 1. เพื่อการต่อวงจรไฟกระพริบและเสียง 2. เพื่อต่อยอดไปใช้ในชีวิตประจำวัน 3. เพื่อศึกษาเกี่ยวกับการต่อวงจรไฟฟ้าและเสียงสมมุติฐานครับสามารถต่อวงจรไฟฟ้าไฟกระพริบและเสียงได้ครับขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ 1. เช็คอุปกรณ์ 2. นำอุปกรณ์ต่อเข้ากับแผงวงจร 3. บัดกี้อุปกรณ์ต่างๆให้เข้ากับแผงวงจร 4. นำแผงวงจรต่อเข้ากับลำโพง 5. นำแผงวงจรต่อเข้ากับสวิตช์และแบตเตอรี่ 6. ทดสอบการทำงานค่ะค่ะและอุปกรณ์ในการต่อแผงวงจรนะคะ 1. แผงวงจร 2. ตัวต้านทาน 3. ฐาน 9 โวลต์ 4. สายไฟ 5. ลำโพงและ 6 สวิตช์ค่ะหลักการทำงานนะครับก็เมื่อเราเปิดสวิตช์แล้วพลังงานจากแบตเตอรี่ 9 โวลต์ก็จะเข้าสู่แผงวงจรผ่านตัวต้านทานต่างๆผ่านตัวรีซิสเตอร์ต่างๆทำให้เกิดไฟและเสียงขึ้นมาครับผลการทดลองครั้งที่1นะครับเกิดเสียงแต่ไม่เกิดไฟนะครับเนื่องจากหลอดไฟสลับขั้วนะครับแล้วก็ผลการทดลองครั้งที่2เราได้ทำการแก้ไขโดยการสลับขั้วหลอดไฟทั้ง2ดวงจึงทำให้เกิดทั้งเสียงและไฟครับแล้วก็สมมติฐานของเรานั้นเป็นจริงครับเนื่องจากเปิดแล้วมีเสียงและมีไฟตามที่ได้กล่าวเอาไว้ข้างต้นนะครับนี่นะครับ